อิงค่ะภูมิการศิริสุขด้วยนะเป็นเจ้าของธุรกิจโครงการเดอะคอมมอนพัทยาค่ะธุรกิจที่ทำคือจริงๆแล้วเหมือนกับว่าเราทำเป็นคอมมูนิตี้เล็กๆให้คนเช่าแต่จริงๆเนี่ยเป็นธุรกิจตอนนี้มาผันเป็นธุรกิจครอบครัวแล้วก็มีพันธมิตรที่ดีด้วยกันก็คือมาร่วมกันเปิดร้านเนี่ยค่ะมีทั้งสนามฟุตบอลสตูดิโอออกกำลังกายแล้วก็โรงเรียนสอนดนตรีคาเฟ่ทุกอย่างครบแต่ว่ามันเป็นอะไรที่เล็กมากแล้วเราก็อยากจะเหมือนกับว่าผลักดันไลฟ์สไตล์แบบนี้ให้กับคนเมือง